สวัสดีค่ะทุกท่านที่เชิญพระดีกลับมาอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะนำเสนอเรื่องของ how to practice speaking English alone เราจะสามารถฝึกการพูดภาษาอังกฤษได้อย่างไรในเมื่อเราอยู่คนเดียวนะคะมันเป็นปัญหานะคะว่าในการฝึกพูดนั้นต้องมีคู่สนทนาแต่ถ้าเราหาคู่สนทนาไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรากำลังฝึกพูดภาษาอังกฤษกันและเราจะทำอย่างไรหาคู่สนทนาที่เป็นnative speakers ไม่ได้มันมีวิธีการนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องถือว่าเป็นข้ออ้างของจริงมันก็มีอยู่ว่าจะทำอย่างไรได้บ้างหาคู่สนทนาได้ก็ดีไปหาคู่สนทนาไม่ได้ก็ยังไปต่อได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ How do you feel when you are speaking English คุณรู้สึกอย่างไรนะคะในขณะที่คุณกำลังพูดภาษาอังกฤษอันนี้คำตอบของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันคนไหนพูดได้ก็ไปรอดนะคะคนไหนตะกุกตะกักก็อีกแบบหนึ่งคนไหนอึ้งก็อีกแบบหนึ่งคนไหนไม่ได้เลยก็จะอีกแบบหนึ่งแต่โดยทั่วไปนะคะสำหรับคนไทยเราถ้าเราเริ่มมีปัญหาแล้วเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะไปเลยนะคะนี่คือหน้าตาของคนไปเลยก็คือไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะตอบอย่างไรไม่รู้จะถามอย่างไรไม่มีอะไรจะพูดไปไม่เป็นนะคะประมาณนี้เพราะนั้นตรงนี้เป็นจุดบอดที่เราจะต้องกำจัดออกไปนะคะโดยการฝึกฝนนะคะแล้วเราก็จะฝึกแบบไม่มีคู่สนทนาด้วยมันมีวิธีการอยู่ค่ะ If you are learning English the best way to work on pronunciation is to chat with a native speaker but you can't always count on having a native speaker around มันแน่นอนอยู่แล้วนะคะในเรื่องของการเรียนภาษาอังกฤษนั้นวิธีการที่ดีที่สุดที่จะฝึกในเรื่องของการออกเสียงนั้นก็คือต้องพูดคุยกับเจ้าของภาษาแต่เราไม่สามารถมีเจ้าของภาษาได้ตลอดเวลาตรงนี้ล่ะค่ะคือปัญหาจะทำอย่างไร Fortunately there are plenty of ways that you can practice your English by yourself มาแล้วนะคะทางออกก็คือมันมีวิธีการต่างๆมากมายเลยที่เราจะสามารถฝึกภาษาอังกฤษได้ด้วยตัวของเราเองค่ะ Here are some of the best ways to work on your pronunciation and the fluency of your speech even if no one else is around to hear you สำหรับสไลด์ต่อๆไปตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางออกหรือวิธีการที่จะช่วยให้เราสามารถพัฒนาในเรื่องของการออกเสียงแล้วก็ความคล่องแคล่วในการพูดของเราได้ถึงแม้ว่าเราไม่มีใครที่จะมาคอยฟังเราหรือว่าเป็นคู่สนทนากับเราด้วยนะคะ Number 1 narrate your actions narrate your actions ก็คือเราต้องเล่าสิ่งต่างๆที่เรากระทำนะคะอย่างในตัวอย่างเนี้ยก็เป็นภาพของคนนี้เอาขยะมาทิ้งถูกไหมคะเพราะนั้นเมื่อเราเอาขยะไปทิ้งเราก็พูดกับตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะพูดออกเสียงออกไปเลยค่ะ Now I'm taking out the trash it looks cloudy I hope it doesn't rain คนแบบนี้ค่ะดูไปแล้วก็ทำไมคนนี้พูดกับตัวเองแต่คนแบบนี้แหละค่ะจะเก่งพูดไปเลยนะคะวันๆทำอะไรบ้างก็พูดไป Say what you are doing or thinking out loud in English. For example, you might say, I'm getting ready to go to work. Now I'm taking out the trash. I see clouds in the sky. I hope that it won't rain today. I'm looking forward to playing soccer again later. เราก็พูดไปนะคะเราทำกริยาอะไรเราก็พูดไปเลยคำสำคัญคือคำว่า out loud ก็คือพูดออกเสียงดังๆออกมานะคะ You can use this to practice verb tenses or conjugation as well. For example, you might say, I am taking out the trash. My brother is not taking out the trash. He will take out the trash tomorrow.นอกจากจะฝึกออกเสียงแล้วนะคะเรายังสามารถเอาประโยคต่างๆเหล่านี้ค่ะมาฝึกการใช้ verb tense ด้วยนะคือการผัน verb นะคะเพราะนั้นมันมีประโยชน์มากทีเดียว
Number 2. Memorize a poem or speech and recite it. Memorize a poem or speech and recite it. ก็คือต้องจดจำอาจจะเป็นบทประพันธ์หรือว่าสุนทรพจน์นะคะแล้วก็เอามาฝึกใช้เอามาท่องนะคะอย่างในตัวอย่างเนี่ยเขาก็ท่องไป I think that I shall never see a poem lovely as a tree อันนี้เป็นตอยอเป็นตัวอย่าง Find a short poem or speech you love. Go line by line to memorize the passage you have chosen. This act is already helping you become more familiar with English. Repeat the passage until you have memorized the whole thing. ก็ต้องท่องจนจำได้เลยนะคะท่องทีละบรรทัดทีละบรรทัดpassage ที่เราเลือกมากรณีนี้จะช่วยได้มากทีเดียวนะคะท่องจนจำให้ได้ค่ะ For example, suppose you have decided to memorize the poem Trees by Joyce Kilmer. Say aloud ออกเสียงดังๆพูดออกเสียงดังๆค่ะ I think that I shall never see a poem lovely as a tree ก็ท่องไปจนจำให้ได้ละค่ะออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ Number 3. Speak in front of a mirror. Speak in front of a mirror ก็คือพูดหน้ากระจกนะคะแบบนี้เลยนะคะส่องกระจกดูหน้าตัวเองแล้วก็พูดไป Watch the shape of your mouth and your facial expressions. Pronouncing words correctly has a lot to do with getting your mouth in the right shape to make the necessary sound. เขาบอกว่ายังไงคะเราต้องพูดหน้ากระจกนะดูตัวเองหน้ากระจกนะคะก็คือกรณีอย่างนี้เนี่ยเราสามารถดูรูปปากของเราแล้วก็หน้าตาของเราเวลาที่เราพูดมันมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะการออกเสียงที่ถูกต้องนั้นบางครั้งมันก็มีหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับรูปแบบของรูปปากนะคะที่จะทำให้เราออกเสียงได้ถูกต้อง By speaking in front of a mirror, you can see what your mouth and face are doing. The mirror also creates an illusion that you have a partner, which can help build your confidence without the stress of talking to a native speaker. โดยการที่เราพูดกับกระจกนั้นนะคะเราจะสามารถเห็นรูปปากแล้วก็หน้าตาของเราแล้วก็กระจกก็จะเป็นเรื่องของการสร้างภาพว่าเรามีพาร์ทเนอร์คุยกับเราด้วยนะคะแล้วก็ช่วยให้เรามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นดีกว่าที่เราจะไปพูดกับเจ้าของภาษาที่เป็นตัวเป็นๆนะคะฝึกกับเงาของตัวเองไปก่อน Work on sounding more conversational or natural, not being grammatically perfect every time. Try mimicking the musicality and rhythm of native speakers. เขาก็ยังบอกอีกนะคะว่าให้พยายามพูดเป็นลักษณะของบทสนทนาอย่างเป็นธรรมชาตินะคะตรงนี้เรื่องของ grammar ยังไม่ต้องไปจำเป็นว่าจะต้อง perfect มากมายตลอดเวลานะคะเอาเรื่องนี้ก่อนแล้วก็ mimic คำว่า mimicking ก็คือทำตามแบบนะคะหรือว่าล้อเลียนนะโทนเสียงหรือว่าจังหวะของเจ้าของภาษานะคะต้องฝึกแบบนี้ค่ะถึงจะเป็นลักษณะของการพูดแบบธรรมชาติ Number 4. Test out tongue twisters. Test out tongue twisters ก็คือให้ลองฝึก tongue twisters นะคะคำว่า tongue twisters ก็คือคำแบบภาษาไทยเราที่เราพูดกันเช่นเช้ากินผัดฟักเย็นกินฟักผัดอะไรประมาณแบบนี้ค่ะดูตัวอย่างที่ในรูปนะคะ Peter Piper picked a peck of pickled peppers ก็เป็นการออกเสียงคือเสียงของตัว P นะคะแบบนี้เลย Use these silly phrases to practice pronunciation. Tongue twisters are typically troublesome sentences that stretch certain sounds. Here's a few to get you started. She sells seashells by the seashore.
Peter Piper picked a peck of pickled peppers. How much wood could a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? We surely shall see the sunshine soon ก็เป็นตัวอย่างนะคะของtongue twisters ถ้าเราฝึกแบบนี้บ่อยๆนะคะความคล่องของการขยับรูปปากในการออกเสียงมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ Number 5 Read out loud to yourself Read out loud to yourself อ่านออกเสียงดังๆเลยค่ะแบบในรูปนะคะอ่านให้ตัวเองฟังนี่แหละค่ะอ่านออกเสียงให้ดังนะคะ This gives you a chance to practice reading and speaking. There are plenty of words in English that are spelled differently than they sound. Reading aloud is a different kind of speaking practice. It helps you better understand how words are written in English as well as how they are spoken. เขาก็บอกว่าค่ะทักษะตรงนี้ในเรื่องของการอ่านออกเสียงให้ดังเนี่ยมันเป็นโอกาสที่เราจะได้ฝึกในเรื่องของการอ่านและก็การพูดไปพร้อมๆกันนะคะมีคำภาษาอังกฤษหลายๆคำที่เวลาที่เขียนหรือว่าสะกดแล้วกับหน้าตาเวลาออกเสียงนั้นมันไม่เหมือนกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นการฝึกแล้วเราก็จะได้สังเกตด้วยว่าคำนั้นเขียนแบบนั้นแต่เวลาออกเสียงนั้นออกเสียงอย่างไรนะคะ Choose a story or article on your reading level to get the best speaking practice. You want to be able to read the words very smoothly without having to stop frequently to look something up. เขาก็แนะนำว่าเราควรจะเลือกบทอ่านนะคะหรือข้อความต่างๆที่เหมาะกับระดับการอ่านของเรานะคะเพื่อที่จะได้เป็นการฝึกฝนที่ดีที่สุดนะคะเราต้องการที่จะฝึกอ่านให้มันราบรื่นไปเรื่อยๆไม่จำเป็นจะต้องมาติดขัดในการเปิดหาคำศัพท์แบบนี้มันก็จะทำให้การอ่านนั้นไม่ smooth นะคะก็จะอ่านตะกุกตะกักอยู่แบบนั้นนะ If you are reading dialogue, try to say the parts that characters would speak using the same tone they would use if you were speaking the words. For example, if a character is asking a question, speak with a rising tone at the end of the sentence to indicate a question. เอาละค่ะตรงนี้สำคัญนะคะถ้าสมมุติว่าเราเลือกที่จะฝึกอ่านบทสนทนากรณีที่เป็นบทสนทนานะคะเพราะฉะนั้นกรณีอย่างนี้ค่ะเราก็ต้องออกเสียงให้เหมือนกับโทนเสียงของเจ้าของภาษาหรือที่เราฝึกอ่านนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเรากำลังถามคำถามแล้วคำถามแบบนี้เป็นคำถามที่จะต้องตอบด้วย yes หรือ no นะคะเราก็ต้องฝึกออกเสียงท้ายเสียงของประโยคคำถามให้เป็นเสียงสูงเพราะว่าจะต้องตอบว่า yes หรือตอบว่า no ประโยคคำถามชนิดนี้เราเรียกว่า yes no question นะคะ Number 6 Listen to spoken English and repeat it back Listen to spoken English and repeat it back เขาก็แนะนำมาอีกแล้วว่าให้เราฟังภาษาอังกฤษที่เป็นภาษาพูดแล้วก็พูดกลับไปก็คือออกเสียงตามนะคะแบบนี้เลยนะเอาภาษาพูดนะเพราะว่าภาษาพูดกับภาษาเขียนนั้นมันมีความต่างนะคะตอนนี้เรากำลังฝึกพูดเราก็ควรฟังภาษาพูดค่ะ Play a video with a native speaker talking in English. After each sentence, pause the video and repeat the sentence out loud. Rewind the video and listen to the native speaker again, then repeat it again yourself. When you get one sentence right, move on to the next. It can take some time to get through even the shortest video like this, but you will get a lot of good English practice. เขาก็แนะนำอีกแล้วค่ะว่าให้เราเล่นวิดีโอหรือเปิดวิดีโอนะคะที่เป็นคนที่เป็นเจ้าของภาษาพูดเป็นภาษาอังกฤษหรือคุยเป็นภาษาอังกฤษนะคะลักษณะแบบนี้ค่ะเป็นการเปิดทีละประโยคแล้วก็หยุดแล้วเราก็พูดตามนะคะพูดอย่างนี้ค่ะไปเรื่อยๆนะคะพูดไปเรื่อยๆแล้วเสร็จแล้วเมื่อเราได้ประโยคนึง
ถูกต้องชัดเจนออกเสียงถูกต้องแล้วเราก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะกรณีอย่างนี้อาจจะต้องใช้เวลาถึงแม้ว่าบทที่เราเอามาฝึกพูดนั้นจะเป็นบทสั้นๆแต่ขณะเดียวกันเราได้เรียนรู้นะคะภาษาอังกฤษได้ฝึกฝนภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะทีเดียว You may have to bring longer, more complex sentences up into shorter phrases at first so you can get them right ก็ต้องฝึกไปแล้วก็อาจจะต้องใช้บทที่มันยาวขึ้นก็แล้วแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะ Number 7 Record yourself speaking and play it back Record yourself speaking and play it back ก็บันทึกเสียงเราเองนะคะขณะที่เราพูดแล้วก็ลองเล่นดูนะคะ Read a passage in a book out loud, then listen to yourself speaking. Any sort of voice recorder will work for this. Most smartphones have recording apps. It can be awkward to listen to your recorded voice, but it will help you recognize issues with your pronunciation. If you have a recording of a native English speaker reading the same passage, play your recording first, then play theirs. Note where your pronunciation differs so you will know what you need to practice more. อันนี้สำคัญนะคะก็คือเราอาจจะอ่านบทอ่านจากในหนังสือแต่ต้องอ่านออกเสียงให้ดังนะคะแล้วเราก็บันทึกไว้เสร็จแล้วเราก็เปิดฟังเสียงตัวเองนะกรณีอย่างนี้สมาร์ทโฟนช่วยได้เพราะว่ามีแอปเยอะนะคะที่จะเป็นเรื่องของการบันทึกแบบนี้แล้วก็เราอาจจะรู้สึกเคอะเขินนะในบางครั้งเวลาที่เราจะต้องฟังเสียงของตัวเราเองที่เราบันทึกไว้นะคะแต่กรณีอย่างนี้เนี่ยจะช่วยให้เราจับในเรื่องของการพัฒนาการออกเสียงได้ถ้าเรามีเสียงบันทึกของเจ้าของภาษาที่อ่านบทอ่านเดียวกับที่เราฝึกนะคะเราฝึกของตัวเราเองก่อนแล้วเราก็ไปเปิดเสียงของเขาแล้วก็ลองฟังดูว่าการออกเสียงนั้นตรงไหนที่เราแตกต่างไปแล้วเราก็จะได้มีจุดที่เราจะต้องแก้ไขแล้วก็ฝึกฝนให้มากขึ้นนะคะ Number 8 Sing along with English lyrics Sing along with English lyrics ก็คือร้องเพลงภาษาอังกฤษร้องมีเนื้อเพลงแล้วก็ร้องไปด้วยคำว่า lyrics แปลว่าเนื้อเพลงนะคะอยากร้องเพลงอะไรที่เป็นเพลงภาษาอังกฤษจัดไปเลยค่ะ Learn the lyrics to English language songs that you like. Popular music can be great because you will also pick up some of the slang and casual speech that most people use in daily life. The rhythm, rhyme, and repetitiveness also make the lyrics easy to memorize. Listening to English language music is a good way to immerse yourself in the language.Initially, you might find that you don't understand all the words, but as you continue to listen, you will start understanding more and more. If you are having trouble understanding the lyrics, search for them online. Then you can read along as you listen to the song. เขาก็บอกมาชัดเจนเลยนะคะว่าเราเรียนจากเนื้อเพลงที่เป็นเพลงภาษาอังกฤษก็เลือกมาสักเพลงหนึ่งนะคะเพลงดังๆเพลงที่ชอบเลือกมาแล้วก็ผลที่จะได้รับก็คือว่าจากเนื้อเพลงเนี่ยแหละค่ะเราสามารถเรียนรู้คำศัพท์ที่เป็นคำแสลงแล้วก็ภาษาพูดที่เป็นภาษาพูดจริงๆซึ่งใช้ในชีวิตประจำวันนะคะจังหวะของเพลงความสอดคล้องของภาษาการย้ำของภาษาในเพลงนะคะอย่างเช่นท่อนฮุกเนี่ยก็จะช่วยให้เราสามารถจดจำเนื้อเพลงได้ง่ายมากขึ้นนะคะการฟังเพลงภาษาอังกฤษนั้นเป็นวิธีการที่ดีที่จะสามารถพัฒนาภาษาของเราได้อย่างมากมายทีเดียวนะคะถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่เข้าใจในเรื่องของคำศัพท์นะคะแต่ในขณะที่เราฟังไปเรื่อยๆเราก็จะสามารถเข้าใจได้มากขึ้นนะคะแต่ถ้าเรามีปัญหาในเรื่องของความเข้าใจเนื้อหาหรือเนื้อเพลงนั้นเราก็สามารถไปเซิร์ชออนไลน์หาคำศัพท์ได้
แล้วก็ฟังไปด้วยแล้วก็ร้องไปด้วยได้ค่ะ Number 9 Dictate in English instead of writing Dictate in English instead of writing ก็คือใช้วิธีการออกคำสั่งที่เป็นภาษาอังกฤษแทนที่จะใช้เขียนเอานะคะเพราะเรากำลังพูดถึงเรื่องของการฝึกการพูดเพราะนั้นออกคำสั่งก็คือใช้เสียงอย่างเดียวค่ะใช้พูดอย่างเดียวแทนการเขียนนะคะ If your word processing app has a dictation function, use it to practice. Many smartphones have dictation apps that you can use for this purpose. If the app shows the word you meant to say, you will know your pronunciation is clear. The neat thing is you can also see your words in print, so you can read them back and check for grammatical errors. ข้อดีก็คือทำไมคะถ้าในสมาร์ทโฟนของเรามีแอปที่สามารถใช้เป็นการออกคำสั่งอย่างนี้ได้ก็ใช้จุดนี้ละค่ะเอามาฝึกนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราออกเสียงไปโดยการออกคำสั่งแบบนี้แล้วในแอปพลิเคชันนั้นสามารถโชว์คำศัพท์ตัวนั้นๆที่เราต้องการพูดนะหมายความว่าอะไรคะหมายความว่าเสียงที่เราออกไปนั้นมันเป็นเสียงที่ถูกต้องมันเคลียร์นะคะและเราก็สามารถเห็นตัวหนังสือที่เราพูดออกไปนั้นได้ด้วยเพราะนั้นเราสามารถอ่านกลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งได้ตรงนี้เป็นเรื่องของการพูดด้วยแล้วก็การอ่านด้วยนะคะ If you have a virtual assistant such as Siri or Alexa, you can set its default language to English. Then you will have to speak to it in English to get it to do things for you. How the virtual assistant understands what you have said also helps you improve your pronunciation. หรือเราอาจจะใช้ลักษณะที่เรามีอยู่เนี่ยค่ะก็คือ Siri หรือ Alexa ก็คือการพูดเข้าไปเราต้อง set default นะคะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็พูดภาษาอังกฤษไปถ้าสมมุติว่าพูดแล้วรู้เรื่องก็แสดงว่าการออกเสียงภาษาอังกฤษของเรานั้นใช้ได้ดีทีเดียวนะคะ Number 10 Read English subtitles out loud Read English subtitles out loud ก็คือดูหนังที่มี subtitles เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็อ่านออกเสียงให้ดังนะคะสำคัญนะคะอ่านออกเสียงให้ดังด้วย Watch a show in English with subtitles reading along. Try to say the words at the same time as the person on the screen, although this can be difficult if there's a lag in the subtitles. This will help you with the speed of your speech as well as your pronunciation. เขาก็แนะนำว่าเราดูโชว์หรือดูละครอะไรก็ได้นะคะที่มีตัวซับไตเติลเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ให้อ่านออกเสียงไปด้วยทีนี้อ่านอย่างไรเขาให้เราอ่านตัวซับไตเติลตรงนั้นออกเสียงไปพร้อมๆกับที่ตัวละครนั้นพูดตรงนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการแหลกหรือการช่วงเวลาของตัวหนังสือที่มันจะโผล่ขึ้นมาให้เราอ่านนะคะแต่ถ้าตรงนี้เราทำได้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการพัฒนาทักษะการพูดที่เป็นเรื่องของความเร็วแล้วก็การออกเสียงไปพร้อมๆกันเลยทีเดียวนะคะ Keep in mind that subtitles don't always show you the exact words the person on the screen is saying. This is especially likely in movies where the actors frequently deviate from the script. Even if the words aren't exactly the same, it's still good practice. ทีนี้เราก็ต้องคอยระลึกอยู่เสมอเหมือนกันนะคะว่าเวลาที่เราอ่านไปเนี่ยบางครั้งตัวหนังสือที่โชว์ขึ้นมาหรือตัว subtitle เนี่ยมันไม่ตรงกับตัวละครพูดอันนี้บ่อยนะคะเพราะว่าตัวละครหรือตัวนักแสดงเองบางครั้งเนี่ยเขาก็ไม่ได้พูดตรงกับสคริปต์ซะทีเดียวเลยไม่ได้ 100% นะแต่ว่าอย่างไรก็ตามลักษณะการฝึกแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการฝึกที่ดีนะคะ Number 11 Commentate a sports broadcast Commentate a sports broadcast ก็เป็นการพากย์กีฬานะคะตอนนี้ทำสวมวิญญาณนักพากย์เป็นการพากย์กีฬานะ
Put the game on mute and make the play-by-play yourself in English. This gives you a running commentary similar to if you were narrating yourself as you go about your day. It's also a good way to learn a lot of vocabulary that's really specific to whatever sport you are watching. เขาก็ให้เราดูเกมการแข่งขันนะคะแล้วก็ปิดเสียงพากย์ซะและก็ให้เราพากย์เองเป็นภาษาอังกฤษนะคะกรณีอย่างนี้นะคะเราก็จะเหมือนกับเราเล่าเรื่องกิจกรรมที่เราทำในแต่ละวันของเราอะนะแต่อันนี้เราพากย์กีฬานะคะแล้วก็ที่ได้เพิ่มเติมก็คือมันเป็นวิธีการที่เราจะได้คำศัพท์ใหม่ๆเกี่ยวกับกีฬาที่เราเลือกมาดูหรือมาบรรยายนะคะ You can also try to translate a sports broadcast in your native language into English. Translating is a much more advanced skill because you have to be able to listen and speak at the same time, but it will definitely improve your speaking skills. และเขาก็ยังแนะนำด้วยว่าเราสามารถแปลภาษาก็คือเราดูกีฬาจากที่เป็นภาษาของเราเองนะคะแล้วเราก็แปลมาเป็นภาษาอังกฤษนะคะการแปลเนี่ยถือว่าเป็นทักษะที่ในระดับขั้นสูงนะคะเพราะว่าเราจะต้องฟังไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยในขณะเดียวกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมันจะเป็นเรื่องของการช่วยในการพัฒนาทักษะภาษาพูดได้ดีทีเดียว Number 12 Practice shadow reading Practice shadow reading เรามาดูกันค่ะคำว่า shadow reading คืออะไรนะคะ Get a transcript and read along as someone is speaking. For this exercise, you will need both a written transcript and a video of a person saying those exact words. When you start the video and the person starts speaking, speak aloud along with them using the transcript. ก็คือเราต้องมีสคริปต์นะคะและเราก็พูดไปพร้อมๆกับคนที่เขาพูดนั่นแหละค่ะเพราะนั้นตรงนี้ก็คือมีสคริปต์ที่เตรียมเอาไว้แล้วก็เปิดวิดีโอดูคนที่เขาพูดแล้วเราก็พูดคำนั้นตรงๆไปพร้อมๆกันเลยอันนี้ก็คือ shadow reading นะคะเพราะนั้นเมื่อเราเปิดตรงนี้ปุ๊บเขาพูดอะไรเราพูดอันนั้นออกมาเสียงดังๆตามสคริปต์ที่เรามีอยู่นะคะ Try to mimic their speed, rhythm, and speaking style as closely as possible. ตรงนี้สำคัญเขาให้เราล้อเลียนมิมิกนะคะความเร็วจังหวะในการพูดนะคะให้ใกล้เคียงกับคนที่เขาพูดที่เราดูอยู่ให้มากที่สุดนะคะ This is a more advanced practice because many native speakers will speak much faster than you are used to. It can be easier if you find a prepared speech. People making speeches tend to speak more slowly than in casual speech. เขาก็บอกว่าลักษณะการฝึก shadow reading นะคะเป็นการฝึกทักษะขั้นสูงนะแล้วก็โดยทั่วไปแล้วเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของภาษาเวลาที่เขาพูดเขาจะพูดเร็วกว่าที่เราคุ้นกันนะคะเพราะนั้นเขาก็เลยแนะนำอีกว่ามันจะง่ายมากกว่าถ้าเราหาspeech ที่เขาเตรียมเอาไว้แล้วนะคะเพราะว่ากรณีที่คนกล่าวสุนทรพจน์หรือพูด speech เนี่ยเขาจะพูดช้าลงกว่าที่เขาพูดคุยเป็นแบบปกตินะคะเอาละค่ะก็มาถึงสุดท้ายของวิดีโอคลิปชุดนี้ It is time to say thank you and I really appreciate your time. Many thanks for watching indeed and I hope that this will help. ก็ถึงเวลาต้องกล่าวขอบคุณนะคะสำหรับการชมวิดีโอคลิปชุดนี้แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าตอนนี้เรามีวิธีแก้ปัญหาแล้วเราจะไม่พูดแล้วค่ะว่าเราไม่มีคู่ฝึกสนทนาด้วยคนเดียวเราก็ฝึกได้นะคะฝึกบ่อยๆขยันฝึกแล้วเราก็จะสามารถสนทนาภาษาอังกฤษได้แบบที่เราเรียนรู้ด้วยตัวเราเองแล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้จริงสำหรับวันนี้ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะกับการรับชมแล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกในเร็วๆนี้สวัสดีค่ะ